นุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้เรามาคุยเรื่องนักวิทยาศาสตร์2ท่านครับนิโคลัสโคเปอร์นิคัสครับกับท่านที่2ฮะโยฮันเนสเคปเลอร์ครับผมนี่นะฮะทำไมเราถึงต้องพูดถึงนักวิทยาศาสตร์ทั้ง2ท่านพร้อมๆกันเพราะว่า2ท่านนี้ส่งเสริมแนวคิดที่เป็นการแก้ไขสิ่งที่อริสโตเติลได้ทำมาในสมัยโบราณนะครับ2ท่านนี้จะมีช่วงอายุนะฮะหรือมีช่วงชีวิตอยู่ในช่วงปีคริสตศักราชประมาณ 1,400 ปลายๆจนถึง 1,500 กว่าเราจะเริ่มต้นที่คุณนิโคลัสโคเปอร์นิคัสก่อนนะครับจากความเชื่อเดิมนะฮะนักปรัชญานักกรีกโบราณที่ทรงความรู้อย่างอริสโตเติลบอกเงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็บอกว่าโอ้ดาวต่างๆเนี่ยมันหมุนวงโคจรรอบโลกเราแสดงว่าโลกเราเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของจักรวาล สมัยก่อนเนี่ยคนอื่นก็ยังไม่มีความรู้มากไปกว่านี้ก็ไม่มีใครกล้าที่จะขัดแย้งกับแนวคิดของอริสโตเติลนะครับพอผ่านมาอีกสัก100 ปีนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆก็เกิดขึ้นมานะครับมาถึงคุณนิโคลัสเอานิโคลัสโคเปอร์นิคัสก่อนแต่พอมาถึงคุณนิโคลัสโคเปอร์นิคัสนะครับเขากลับรู้สึกว่าสิ่งที่อริสโตเติลพูดไว้มันมีข้อบกพร่องอยู่เพราะว่าเวลาเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้านะฮะเราอยู่บนโลกเราเนี่ยเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าตอนกลางคืนเราเห็นดาวต่างๆหมุนรอบโลกเราก็จริงหรือแม้กระทั่งดวงอาทิตย์ก็อาทิตย์ขึ้นจากทิศตะวันออกลงทิศตะวันตกใช่ไหมฮะดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารที่เราสังเกตการได้ก็มีวงโคจรที่วิ่งผ่านโลกเราแต่วงโคจรเหล่านั้นเนี่ยมันมีความไม่เสถียรมันมีความซับซ้อนและวกวนอยู่ยกตัวอย่างดาวศุกร์นี่คือคนสมัยก่อนยังไม่รู้เลยนะว่าเขาคือดาวประกายพฤกษ์และดาวประจำเมืองเป็นดาวดวงเดียวกันเขาคิดว่ามันเป็น2 ดวงเขาคิดว่ามันเป็น2 ดวงเพราะอะไรเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเดี๋ยวตอนเป็นดาวประกายพฤกษ์ก็อยู่ในตำแหน่งหนึ่งตอนเป็นดาวประจำเมืองก่อนรุ่งสางก็จะเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งทำให้เส้นทางของการโคจรของดาวศุกร์เนี่ยมันเพี้ยนไปนิโคลัสโคเปอร์นิคัสบอกว่ามันต้องมีคำอธิบายในเรื่องนี้กับหลายๆดาวที่มีลักษณะวกไปวนกลับทำไมดาวไม่วิ่งไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหมฮะทำไมมันมีวกไปวนกลับด้วยดาวอะไรมันจะวิ่งไปวิ่งกลับได้เขาก็เลยบอกว่าถ้าเราเอาโลกและดาวดวงอื่นๆมาวางเป็นแผนที่ลักษณะการวิ่งเนี่ยไม่สมดุลเลยแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนไม่ใช่โลกเป็นศูนย์กลางล่ะหรือโลกจะไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลใช่ลองเปลี่ยนโลกดูแล้วลองเอาดาวดวงอื่นมาวางดูนิโคลัสโคเปอร์นิคัสก็วางหลายๆดวงเข้าไปผลปรากฏว่าการวางดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางแล้วดาวดวงอื่นเนี่ยขยับเคลื่อนตัวไปจะได้รัศมีวงโคจรของดาวดวงอื่นเป็นวงกลมหมดเลยรวมไปถึงโลกเราด้วยก็เลยเกิดทฤษฎีใหม่ครับนิโคลัสโคเปอร์นิคัสก็เลยเขียนหนังสือขึ้นมาบอกว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลดวงอาทิตย์ต่างหากที่เป็นศูนย์กลางของระบบดาวของเราแล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีดาวฤกษ์ดวงอื่นที่เป็นศูนย์กลางของระบบดาวดวงอื่นด้วยก็ได้จึงเกิดทฤษฎีใหม่ขึ้นมาซึ่งอันนี้เนี่ยอันตรายมากๆไปขัดแย้งกับศาสนาจักรเลยไปขัดแย้งกับสิ่งที่คัมภีร์ไบเบิลเขียนไว้เลยใช่พอขัดแย้งกับสิ่งที่คัมภีร์ไบเบิลเขียนไว้ศาสนาจักรก็จะมีปัญหาแต่เนื่องจากตอนที่คุณนิโคลัสโคเปอร์นิคัสเขียนหนังสือเล่มนี้เป็นช่วงที่เขามีอายุเยอะมากแล้วเขาก็เสียชีวิตในเวลาไม่นานนะครับทฤษฎีของเขาเนี่ยก็ประกาศไว้มีคนที่เชื่อมั่นในทฤษฎีของเขามากๆแล้วเอามาเผยแพร่ต่อโดนศาสนาจักรจับไปลงโทษเผาทั้งเป็นเลยนะครับโหดร้ายมากเพราะว่าไปสร้างความเชื่อที่มันเป็นนอกรีดขึ้นมาใช่ไหมฮะก็เลยกลายเป็นว่าทฤษฎีของนิโคลัสโคเปอร์นิคัสเนี่ยเป็นทฤษฎีอันตรายนะฮะก็ไม่มีใครกล้าที่จะพูดถึงเรื่องนี้ถัดมาครับในยุคต่อมานะครับคนที่มาพูดเรื่องของนิโคลัสโคเปอร์นิคัสมากขึ้นอีกก็คือคุณโยฮันเนสเคปเลอร์คุณโยฮันเนสเคปเลอร์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้คณิตศาสตร์ช่วยเราใช้การคำนวณกับการสังเกตการดาราศาสตร์บนท้องฟ้าเราจะเข้าใจในทฤษฎีนิโคลัสโคเปอร์นิคัสมากยิ่งขึ้นว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางสิ่งที่โยฮันเนสเคปเลอร์ค้นพบคืออะไรรู้ไหมครับรัศมีวงโคจรเนี่ยพระอาทิตย์เป็นเซนเตอร์ถูกแล้ว
แต่รัศมีวงโคจรของดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ไม่ใช่วงกลมแบบเท่ากัน เป็นวงรี เพราะเขาคำนวณแล้ว เขาก็หาเหตุผลคือเขาคำนวณจากคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นวงรีเขาก็เลยหาเหตุผลที่จะมารองรับว่า การที่มันเป็นวงรีเนี่ยแสดงว่ารอบวงโคจรเนี่ยมันเกิดเวลาไม่เท่ากันเขาไปค้นพบอะไรรู้ไหมครับ อะไรฮะ หน้าหนาว หน้าหนาว หน้าหนาวเนี่ยฤดูหนาวเนี่ยดวงอาทิตย์ตอนกลางวันจะขึ้นช้าและตกเร็ว เวลาตอนกลางวันเนี่ยจะน้อยกว่าตอนกลางคืน นั่นคือเหตุผลที่สนับสนุนการโคจรของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์แบบวงรีเพราะว่าอะไรพอไปถึงจุดที่มันเป็นวงรีดาวเคราะห์ดวงนั้นจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก ใกล้มากๆเลย แรงดึงดูดจะสูงมากทำให้อัตราการหมุนรอบตัวจะเร็วกว่าปกติ เล็กน้อย แล้วทำให้กลางวันมีเวลาน้อยกว่า แล้วพอกลางคืนมันเริ่มสวิงออกเริ่มออกจากวงรีหรือในช่วงเลยฤดูหนาวไปเหตุการณ์ทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมไปเติมทฤษฎีของนิโคลัสโคเปอร์นิคัสให้ถูกต้องยิ่งขึ้นว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะเราถูกแล้วดาวพุธดาวศุกร์โลกดาวอังคารดาวพฤหัสหมุนรอบดวงอาทิตย์แล้วหมุนเป็นวงรีด้วย ก็คือพลังแห่งการคำนวณ ใช่นะฮะคณิตศาสตร์เป็นพลังแห่งการคำนวณแล้วก็ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยค้นพบข้อเท็จจริงมากยิ่งขึ้นทฤษฎีจึงได้เริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ยุคสมัยนั้นตั้งแต่ปี 1,500 กว่าของคศนะฮะเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆนำพามาสู่รากฐานที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ในรุ่นต่อๆมาอย่างกาลิเลโอกาลิเลอีนะครับเซอร์ไอแซคนิวตันโอ้โหแต่ละท่านนี่เอาทฤษฎีเหล่านี้มาค่อยๆรวมศาสนาจักรก็เริ่มตึงเครียดขึ้นแย่แล้วเราโดน against แล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะฮะเรื่องนี้ยังคงพัวพันกันต่อไปเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะยังมีผลต่อนักวิทยาศาสตร์ในลำดับถัดๆมาในตอนต่อไปเราจะพูดถึงคุณกาลิเลโอกาลิเลอีนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหเรื่องนี้สนุกมากๆนะครับ